Flex Pro Filter Care Kit มาตรฐานใหม่ของการดูแลกรองอากาศเพียงฉีด Flex Air Filter Cleaner Spray ให้ทั่วทั้ง2ด้านแล้วทิ้งไว้5นาทีจุ่มน้ำเพื่อให้เทคโนโลยี Dust Break ขจัดทุกสิ่งสกปรกออกจากผ้ากรองอากาศได้ 100% ผึ่งไว้ให้แห้งโดยไม่ต้องโดนแสงแดดอย่างน้อย6ชั่วโมงกรองอากาศของคุณจะกลับมาเหมือนใหม่อย่างแน่นอนและเพื่อประสิทธิภาพของกรองอากาศขั้นสูงสุดหลังจากตากกรองอากาศจนแห้งแล้วใช้ Flex Air Filter Oil Spray เทคโนโลยี Nano Shield ลิขสิทธิ์เฉพาะจาก Flex ฟิล์มเคลือบระดับนาโนสร้างชั้นฟิล์มบางๆเคลือบบนเส้นใยกรองอากาศหัวฉีดแบบอัลตราไฟไมท์สเปรย์น้ำมันให้เป็นละอองขนาดเล็กกระจายลงสู่ผ้ากรองได้เป็นอย่างดีใช้งานง่ายฉีดห่างจากกรองอากาศประมาณ20เซนติเมตรเพียง1ครั้งเท่านั้นไม่รบกวนการดูดอากาศของเครื่องยนต์ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของกรองอากาศได้อย่างสมบูรณ์แบบเทคโนโลยีการปกป้องเครื่องยนต์ขั้นสูงสุดพร้อมให้คุณสัมผัสแล้ววันนี้ Flex Pro Filter Care Kit ตัวจบสำหรับการดูแลกรองอากาศของคุณ